แล้วว่ากะให้เซอร์ไพรส์ใช่ว่ากะถ่ายอะไรหรือเปล่าแต่กี้อะไรอ่ะพอดีเป็นคนแรกของทางเพจที่ได้เจอกันครบ3 รอบ 3 รอบ ได้3 รอบแล้ว เป็นความภาคภูมิใจนะคะขอบคุณที่มาสัมภาษณ์กันครบ3 รอบแล้วนะคะต้องมีรอบที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 รอบที่ 10 นะคะสวัสดีค่ะแฟนๆเพจผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี้ค่ะเชอปรางอดีกุลค่ะรับบทเป็นพนอในภาพยนตร์เรื่องพนอ2ค่ะผมแจ็คกี้จักรินรับบทเป็นเปียกครับผมมาร์คศิวัตรรับบทเป็นแม็กครับอยู่กันดีๆไม่ได้ มันคงต้องตาย ในพาร์ทนี้เชอตามหาตัวละครตัวนี้นานมากเพราะว่าพนอที่ไม่ได้โตมาแบบที่เป็นในเรื่องภาค 1เนี่ยเขาจะมีบุคลิกยังไงเพราะว่านั่นคือพนอจริงๆที่ใช้ชีวิตธรรมดาคุยกันเยอะมากกับทั้งพี่ตั้มแล้วก็พี่เอที่เป็น acting coach ในรอบนี้นะคะเขามีโจทย์มาว่าเป็นกุลสตรีน่ารักสดใสล่าเริงโลก positive ทุกอย่างดูเป็นไปได้เราก็ลองเขาบอกให้ลองเดินเข้ามาเป็นตัวละครนั้นเข้ามาในห้องเชื่อเดินไปประมาณ 3-4 รอบอยู่กว่าจะเจอที่มันแบบพอดีกับที่เขาต้องการอะไรเงี้ยหนูมีอิมเมจหนึ่งหลังจากที่ทำไปสักพักหนึ่งก็ขอพาดพิงใช้คำพาดพิงเหมือนฟังแล้วก็รู้สึกนึกถึงเขาแล้วเราก็เลยแบบเอาภาพเขามาใส่กับตัวละครนี้บ้างก็คือน้องเนยนะคะเนย BNK นะคะก็ขอบคุณสำหรับการเป็นต้นแบบในจินตนาการของพี่นะลูก ใช่ค่อนข้างจะเอามาอัดแอปใช้แบบความนุ่มนิ่มความผู้หญิงที่แบบสดใสน่าเลิศน่ารักยิ้มหวานอะไรเงี้ยยินดีด้วยนะครูเปียกกลับมาได้แล้ว เพราะว่าไม่โดนจุดสำคัญใช่ภาคนี้ก็เลยแบบว่ากลับมาพร้อมความเท่ภาคนี้เขามาเป็นเหมือนแบบเป็นช่างซ่อมรถเหมือนเราก็ต้องหาเลี้ยงชีพเนาะเราก็รู้สึกว่าการซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับเรามากที่สุดเพราะว่าเราต้องดูแลพนอด้วยหรือเปล่าใช่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราเลือกที่จะไม่เรียนแล้วก็ทำงานเพื่อจะแบบมีเวลาไปแบบสอดส่องพนออะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ภาคเนี้ยเป็นภาคที่พนอเขาแบบว่าความทรงจำหายไปเนาะเราก็แบบจะต้องเหมือนคอยดูอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยครับภาคนี้ก็ลุ้นกันนะคะบอกเลยน่ารักมากความรักของเขาเป็นช่างบริสุทธิ์เหลือเกินเปียกเนี่ยให้พนอเยอะมากจริงๆจนถึงจุดหนึ่งที่อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างผู้รักสายเวทก็ดีค่ะขอบคุณนะคะ เพราะว่าเราก็เล่นของทั้งคู่จริงๆค่ะอย่าพลาดหนูสปอยเลยตรงนี้อย่าพลาดช่วงแรกค่ะ เข้าลงไวๆนะคะทุกคนขอร้องเลยขอร้องนะตรงนี้เดี๋ยวคุณจะพลาดอะไรที่สนุกสนานน่ารักจริงๆไปแต่ในภาค 1ไม่ค่อยก็เจอเยอะแต่ว่ารู้สึกว่ายังเข้าถึงไม่รู้จะเข้ากับเขายังไงเขาเป็นคนหน้านิ่งๆค่ะแล้วก็จะแกล้งโดยหน้ายังนิ่งอยู่อะแต่ภาค 2 enjoy มากขึ้นเหมือนเจอกันรอบ 2แล้วอะไรอย่างเงี้ยรับบทเป็นแม็กครับเป็นรุ่นพี่มหาลัยของน้องพนอครับโดยส่วนตัวคาแรคเตอร์ของแม็กเนี่ยเขาจะมีความที่ไม่ชอบให้ใครดูเด่นเกินหน้าเกินตาหรือมาเนี่ยครับพอเวลาเห็นพนอที่เขามีความสวยมีความอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะไปเตาะน้องๆแต่พนอเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยเขาอาจจะมีเปียกอยู่แล้วครับผมก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วไอเด็กคนนี้มันไม่ทำตามที่เราสั่งก็เลยให้แก๊งเพื่อนๆเนี่ยไปลุมแกล้งเขาคือด้วยความที่ผมต้องมารับบทเป็นพี่วากเนี่ยมันจะมีความขั้วตรงข้ามกับตัวผมมากพอจำวากเป็นแซมเปิลวากไอเปียกดีวากไอเปียกเปียกครับพี่บอกให้ทำอะไรพี่บอกให้ผมเก็บข้าวแล้วทำไมไม่เก็บลงไปเก็บเดี๋ยวนี้ไปพี่นับ 1-5 ถ้ายังไม่ลง5ไปก็ได้วะ ได้อยู่นะอยู่นะเขามีทรงเป็นพี่วางได้อยู่นะเป็นเปียกเจอวากเองเราจะเสกอะไรโอ้โหผมหมอก็น่าจะต้องเสกหนังควายเข้าท้องแล้วด้วยของที่เขามีติดตัวเนี่ยมันเปียกมันคิดว่าแบบแค่นี้ก็พอแล้วก็ที่เหลือเพิ่ง
พึ่งฝีมือการบู๊ของตัวเอง ครับมาดูกันว่าจะโดนแทงทะลุอีกหรือเปล่า 2 ตัวละครค่อนข้างจะยังไงดีนะเขาคือคนเดียวกันที่มีความทรงจำคนละความทรงจำแค่นั้นเองกับอีกอันหนึ่งก็คือโตมากับแม่ผู้หญิงที่ดูแลเขาคนละคนกันคือตัวพนหนึ่งคือโตมากับแม่เขาที่จะเป็นแบบผู้หญิงแซ่บๆแต่ในขณะที่พนที่มีความทรงจำใหม่ในพน2เนี่ยเขาถูกดูแลโดยป้ามัสสุรีค่ะคนก็จะเห็นความป้ามัสสุรีได้ในตัวเขาที่เป็นผู้หญิงน่ารักอบอุ่นสดใสอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแลลูกดูแลหลานรักหลานอะไรอย่างเงี้ยแต่ในตัวหนูที่หนูแยก2ตัวนี้จากกันแต่ว่าเขาก็เป็นเบสเดียวกันนะมีเพื่อนใหม่ก็เด็กปี1 freshie เราก็จะต้องเจอสังคมใหม่มีกิจกรรมรับน้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนที่เราได้สนิทด้วยก็แสดงโดยพิมมานะคะเป็นคนละแนวกันเลยแบบเฮ้ยแต่เขาเป็นคนที่รักเพื่อนมากแล้วก็คอยปกป้องเราจากรุ่นพี่อย่ามายุ่งกับเพื่อนกูไปในกองเนี่ยคือน้องๆน่ารักกันมากค่ะคือฉันเล่นเป็นรุ่นน้องเขาแต่ฉันเป็นพี่เขานะ เป็นตำรวจครับผมเป็นตำรวจที่เหมือนใช้ไสยเวทมาอยู่แล้วแล้วเขาก็เหมือนตามเก็บไสยเวทไสยศาสตร์เวลาแบบว่าเจอคดีเกี่ยวกับของขลังมนต์ดำอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไปตามเก็บมาแล้วก็เอามาเป็นเหมือนแบบสกิลของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าใช่ค่ะเขาเป็นตัวละครหนึ่งที่สำคัญมากในพน2นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นศัตรูตัวฉกาจ เชื่อว่าตัวเปียกลองสู้ได้ไหม ก็ต้องสู้ได้เลยครับ เฮ้ย ระดับเปียกภาคแรกโดนแทงแล้วไม่ตายครับภาคนี้ก็ต้องสู้ได้แหละครับทำของใส่แจ็กกี้ก่อนเหมือนแบบว่าพ่อครูหรืออะไรสักอย่างให้แบบเวลามีคนเสกคาถาจริงๆหรือว่ามีการเล่นของเกิดขึ้นหรือที่นั่นมีสิ่งลึกลับอะไรเงี้ยก็จะป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ จะมีพี่ขึกอะครับที่เขาเป็นเหมือนเมจิกดีเรคเตอร์เขาให้สายสิญจน์ อืม ให้น้ำมนต์กับให้พระมา กันไว้ก่อน กันไว้ก่อนประมาณนั้นใช่ครับ วันนั้นสถานที่ถ่ายทำมันแบบว่าค่อนข้างขลังมาก แล้วก็มันจะต้องมีการทำพิธีอะไรก่อนถ่ายอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เหมือนว่าจะต้องขึ้นไปขอขมาหรืออะไรสักอย่างก่อนถ่ายทำแล้วก็ตอนถ่ายอยู่ดีก็มีเสียงปิดประตูปึ้งแล้วตอนนั้นพอแอคชั่นไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยทีมงานก็เลยสงสัยว่าเอ้ยเสียงอะไรแบบตอนนี้ถ่ายอยู่มีคนทำเสียงหรือเปล่าทีมงานทำเสียงหรือเปล่าทีมไฟหน้าไฟหรือเปล่าอะไรเงี้ยขึ้นไปดูก็ไม่มีคนก็นี่เป็นเรื่องเล่าในกองอิมเมจเป็นครูในมหาลัยนะคะที่ค่อนข้างจะใจดีกับพนอมากเลยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พนอไม่เข้าใจว่าทำไมโลกนี้มันต้องโหดร้ายกับคนเหล่านี้ด้วยนะตัวอิมเมจน่ารักมากๆอีกแล้วนะคะจริงๆน้องค่ะ น้องแต่เขาเป็นครูเรา เขาเป็นครูเราแต่เขาเป็นครูน่ารักมากจริงๆแล้วก็อิมเมจชอบทำขนมมาให้ในกล่องแบบหมายถึงบ้านเขาชอบทำขนมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เย็บถุงที่มันพับได้จะเชยเอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นอยู่น่ารักมากเลยเนอะจะแบบได้ใช้จริงๆนะขอบคุณมากเลยนะอะไรเงี้ยเป็นครูที่พึ่งพาได้จริงๆค่ะสิ่งมีชีวิตเจอค่ะเจอเยอะเลยค่ะได้ล่องลอยมาด้วยค่ะแต่ว่าสบายดีนะคะทุกคนแล้วก็มันปลอดภัยนะคะ เห็นอยู่ครับในมอนิเตอร์โดนกัด ก็จริงๆเลยเหรอ ใช่ ทุกคนคิดว่าตัวอะไรกันคะใช่อะใช่อะ ก็เขาใช้ตุ๊กแกจริงถ่ายไงแล้วเขาก็ปล่อยให้วิ่งปุ๊บๆอย่าง จริ เงี้ ง ย เหรอ แล้วมันก็กัดปุ๊บอย่างเงี้ย ก็มีแผลมีเลือด ก็มีรอยฟันตุ๊กแก ซึ่งตามซีนใช่ฉันโดนทุกแกกัดจริง ๆ ในบท แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะโดนกัดในชีวิตจริงด้วยตื่นเต้นซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะมีสักกี่คนที่จะมีโอกาสโดนตุ๊กแกกัดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นแรอีเวนต์แรแบบไม่เกิดขึ้นง่ายๆอ่ะ คือผมอาจจะไม่ได้โดนเป็นพวกสัตว์อะไรกับตัวเองแต่จะมีเพื่อนในแก๊งนะครับที่โดนก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกหนอนพวกอะไรนะครับเอามาโรยแบบทั้งตัวเหมือนเขาเป็นกระบะแล้วก็เทลงอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นที่จะเจอเป็นหนอนตัวเล็กๆค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ หนอนนะเนาะ ใช่ประมาณ ไม่ได้หรอกครับโอ้อะไรไม่ โอ้ใช่ แต่นอกจากนั้นถามถึงความเละนะคะหนูว่าภาคที่แล้วหนูเละแล้วนะ ภาคนี้คือเละแบบ พี่คะให้หนูอาบน้ำได้ไหม ใช้เวลาอาบน้ำนานไหมคะ นานค่ะ หัวเนี่ยนานมากๆเลยวันนั้น แต่ก็มีพี่ๆทีมงานช่วยค่ะช่วยล้างช่วยอะไร สิ่งที่เชอได้จากการเป็นพนอคือ ความสู้ของเขาค่ะเชอนับถือความสู้ความพยายามจะมีชีวิตอยู่มากๆ แล้วก็เห็นถึงความรักของคนที่แบบมีให้กับพนอนจากรอบๆตัวมากๆ แต่ว่าก็ไม่ได้เชื่อถือได้ทั้งหมด ก็ฝากด้วยนะคะกับภาพยนตร์พน2 วันที่ 15 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะ เสียวสยองทุก2 นาทีแน่นอนครับ